สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้แอดรวบรวมซีรีส์โรแมนติกฮิวใจที่เริ่มต้นจากความรักใสๆฟิลพี่น้องในวัยเรียนสู่ความรักฟิลแฟนแบบใจฟูมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะถ้าพร้อมแล้วจะมีซีรีส์เรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะซึ่งนั่นก็คือเรื่องถักทอรักที่ปลายฝันเรื่องนี้ได้ส่งเวยหลงมาประกบคู่กับฐานซงวินเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านการเติบโตของ3พี่น้องต่างสายเลือดที่ต้องมาอยู่รวมกันนั่นก็คือหลิงเซียวและเฮ่อเจอชิวที่ตอนเด็กเพราะครอบครัวมีปัญหาทำให้พ่อของนางเอกที่เป็นเจ้าของร้านบะหมี่ซึ่งรู้จักกับครอบครัวของพวกเขารับเด็กชายทั้งสองมาเลี้ยงดูทำให้ทั้ง3กลายเป็นพี่น้องต่างสายเลือดที่ต้องมาอยู่บ้านเดียวกันพวกเขาถูกเลี้ยงมาด้วยความรักความอบอุ่นของพ่อนางเอกอย่างเท่าเทียมทำให้สนิทและเติบโตมาอย่างดีเป็นพี่น้องที่คอยซัพพอร์ตกันและกันแม้ว่าลึกๆแล้วเด็กชายทั้งสองจะเก็บซ่อนบาดแผลในใจเกี่ยวกับครอบครัวไว้ก็ตามแต่ความน่ารักสดใสของนางเอกกลับทำให้พี่ๆอย่างพวกเขามีความสุขทั้ง3ผ่านเรื่องราวมากมายในวัยเรียนร่วมกันกระทั่งต่อมาเส้นทางของพวกเขาก็ถึงเขาต้องแยกจากเพื่อทำตามความฝันของตนเองวันเวลาผ่านไปพวกเขาได้กลับมาพบกันอีกครั้งแต่ครั้งนี้ชายหนุ่มทั้งสองกลับมาพร้อมความรู้สึกที่มีต่อน้องสาวคนนี้แบบไม่เหมือนเดิมเพราะทั้งคู่กับตกหลุมรักเธอเหมือนกันว้าวุ่นเลยทีนี้ก็แสนดีทั้งคู่ตามไปลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราวความรักครั้งนี้ของพวกเขาจะลงเอยอย่างไรบอกได้เลยว่าฟินซึ่งนอกจากเคมีของพระนางแล้วเรื่องนี้แอดก็ยังขอมอบมงให้พ่อหลีค่ะพ่อผู้ที่เป็นทุกอย่างของลูกๆแสนดีที่หนึ่งใครชอบเคมีพี่น้องคู่นี้ก็สามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องต่อมารักใกล้ตัวหัวใจใกล้กันเรื่องนี้ได้เรินซื่อหาวมาประกบคู่กับสุริยาถิงเป็นซีรีส์ความรักแนวอบอุ่นหัวใจที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกซึ่งครอบครัวประสบอุบัติเหตุร้ายแรงในวัยเด็กทำให้เธอต้องสูญเสียพ่อและแม่ไปในคราวเดียวกันซึ่งมันเกินจิตใจของเด็กคนหนึ่งจะรับไหวทำให้ความทรงจำบางส่วนของเธอหายไปและกลายเป็นคนหัวช้าต่อมาเธอถูกรับเลี้ยงโดยครอบครัวของพระเอกซึ่งพ่อแม่เขาเป็นเพื่อนสนิทกับครอบครัวเธอและยังตั้งชื่อใหม่ให้ว่าซูเนียนเฟิงทำให้ได้เจอกับเขาน้องชายตัวร้ายสุดแสบที่ทั้งเรียนดีเล่นกีฬาก็เก่งแถมยังเป็นหนุ่มฮอตประจำโรงเรียนทั้งคู่ถูกเลี้ยงและเติบโตมาพร้อมๆกันด้วยความรักความอบอุ่นของครอบครัวเขาและน้องชายคนนี้ก็ได้กลายเป็นตัวป่วนข้างกายเธอเรียกได้ว่าอยู่ด้วยกันทีไรเป็นต้องหยุมหัวกันตลอดแต่เห็นอย่างนี้ใครจะมารังแกพี่สาวไม่ได้นะเขาหวงอีกทั้งยังปากไม่ตรงกับใจคอยแอบปกป้องเธอเสมอไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไรก็ตามทางวันเวลาผ่านไปความสนิทและความผูกพันนี้มันกลับกลายเป็นความรักที่มากกว่าพี่น้องตามไปลุ้นกันนะคะว่าน้องชายสุดแสบที่แอบตกหลุมรักพี่สาวเขาจะฟินขนาดไหนใครชื่นชอบซีรีส์แนวพระเอกกวนๆแอดแนะนำเรื่องนี้เลยสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องต่อมาเมื่อเธอมีฉันและฉันมีเธอเรื่องนี้ได้จางหลิงเฮอมาประกบคู่กับเติงเอินซีเป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวของหนุ่มหล่อเรียนดีลูกเนิร์ดผู้ที่ซ่อนบาดแผลไว้ในใจจนกลายเป็นคนเงียบขรึมเขาสูญเสียขาข้างหนึ่งไปจากอุบัติเหตุที่พ่อของนางเอกเป็นคนก่อจึงรับเขามาดูแลเป็นเหมือนลูกชายอีกคนทำให้เขาได้กลายเป็นพี่ชายต่างสายเลือดของเธอลู่เหมียวยิงสาวสายลุยที่มีนิสัยตรงข้ามกับเขาทุกอย่างแม้กระทั่งผลการเรียนเธอกล้าหาญสู้คนและไม่ยอมให้ใครมารังแกง่ายๆทั้งคู่อาศัยอยู่ด้วยกันรวมถึงเรียนโรงเรียนเดียวกันซึ่งในช่วงแรกยายน้องก็รู้สึกว่าตัวเองราวกับหิ่งห้อยอับแสงที่คอยอยู่หลังพี่ชายอัจฉริยะผู้สมบูรณ์แบบที่ส่องสว่างราวกับแสงอาทิตย์แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปความใกล้ชิดมันกลับค่อยๆทำให้เธอได้เห็นอีกด้านที่เขาพยายามจะซ่อนมันเอาไว้มาตลอดซึ่งก็คือความเปราะบางในใจของเขาทำให้เธอกลายเป็นสายไฟที่คอยฮีลใจและปกป้องพี่ชายจากผู้คนที่เข้ามารังแกและเพราะความกล้าหาญนี้ของเธอมันก็เริ่มทำให้เขาได้รู้ว่าแม้ร่างกายของเขาจะไม่สมบูรณ์แต่ก็ยังมีคนเห็นความสำคัญและควรค่าต่อการทนุถนอมเช่นกันก็ปลุกความเชื่อมั่นในตัวของเขาขึ้นมาอีกครั้งใครที่ชื่นชอบความละมุนของคู่นี้ก็ไปดูกันค่ะสามารถรับชมได้ทาง iQIYI และ VTV เรื่องต่อมาแอบรักให้เธอรู้เรื่องนี้ได้เฉินเจ๋อหยวนมาประกบคู่กับเจ้าลู่ซือซีรีส์ความรักสุดหิวใจที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของเด็กสาววัย 14ที่เธอน่ารักสดใสแสนซนและเป็นรอยยิ้มของคนในครอบครัวที่ได้ตกหลุมรักเพื่อนของพี่ชายตั้งแต่แรกพบซึ่งเขาเป็นหนุ่มหล่อเรียนดีที่ขยันสุภาพและคอยช่วยเหลือเธอมาตลอดอบอุ่นเท่าโลกแสนดีที่หนึ่งซึ่งเขาดูแลเธอดีแถมอ่อนโยนกว่าผู้เป็นพี่ชายแท้ๆของเธอซะอีกแต่พอเธอคิดว่าเขาอายุมากกว่าถึง5 ปีและมักมองเธอเป็นเด็กน้อยเสมอความแอบชอบของเธอมันคงไม่สมหวังแต่ก็ยังไม่เลิกชอบเขาอยู่ดีจึงได้แต่แอบรักเขาตั้งแต่นั้นมาและแม้ว่าจะได้ใกล้ชิดแบบน้องสาวแต่ความใส่ใจของพี่เขาก็ฟิลแฟนไปแล้วแต่ก็ต้องฮึบไว้เพราะว่ายายน้องยังเด็กเมื่อเขาเรียนจบทั้งคู่ก็เริ่มห่างกันไปกระทั่งเธอได้เข้าเรียนมหาลัยและได้พบกับเขาอีกครั้งและครั้งนี้มันก็ทำให้เธอได้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเองก็มีใจให้เธอมานานแล้วเช่นกันแค่นั้นแหละฟินไม่ต้องพักมีแฟนฟิลพี่ชายมันอบอุ่นหัวใจแบบนี้นี่เองอยากรู้ว่าฟินขนาดไหนก็ต้องไปดูกันใครชื่นชอบคู่นี้ก็สามารถรับชมได้ทางโยคูเรื่องต่อมานิทานรักของสองเรา
เรื่องนี้ได้เหวินจิ้นฮุยมาประกบคู่กับจางเหมียวอีเป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวของหลิงเชาสาวน้อยแสนซนวัยมัธยมที่โตมาจากครอบครัวอบอุ่นเธอใช้ชีวิตอิสระร่าเริงสดใสแต่ผลการเรียนกับรังทายของห้องตลอดและเขาเซียวทู่ชายหนุ่มเพื่อนบ้านที่ฉลาดสุขุมหัวกะทิของห้องเขาโตมากับแม่เพียงลำพังเพราะผู้เป็นพ่อต้องออกไปทำงานทั้งคู่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กจากความรักของสองครอบครัวพวกเขาใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนพี่น้องแท้ๆแม้ว่าจะต่างพ่อต่างแม่และอยู่คนละบ้านก็ตามแต่กลับไปมาหาสู่กันได้อย่างสบายใจไปเรียนด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันผ่านเรื่องราวทั้งทุกข์และสุขราวกับการมีกันและกันของพวกเขากลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วแต่เมื่อเวลาผ่านไปความผูกพันนี้มันกลับกลายเป็นความรักสุดหวานที่เลื่อนขั้นจากฟิลพี่น้องมาเป็นฟิลแฟนที่พระเอกของเราเดินหน้าลุกจีบสาวแบบเต็มกำลังหวงเก่งหึงเก่งตามไปลุ้นกันนะคะว่าเคมีคู่นี้เขาจะหวานกันขนาดไหนสามารถรับชมได้ทางiQIYIเรื่องนี้มีภาคไทยเรื่องต่อมาทางรักคู่ขนานเรื่องนี้ได้เหอวีมาประกบคู่กับวีซูซินซีรีส์สุดฟินฟิลพี่น้องที่ต้องห้ามพลาดเล่าเรื่องราวความรักความผูกพันระหว่างเขาและเธอที่เริ่มต้นจากพี่น้องต่างสายเลือดสู่คู่รักสุดหวานที่พวกเขาอยากอยู่เคียงข้างกันตลอดชีวิตเมื่อหนุ่มหล่อลูกแบดที่พ่อของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทำให้พ่อของนางเอกที่เป็นเพื่อนสนิทพามาอยู่ที่บ้านด้วยกระทั่งนางเอกคลอดออกมาเขาก็ทำหน้าที่พี่ชายดูแลเอาใจใส่และปกป้องเธอเป็นอย่างดีต่อมาพ่อกับแม่นางเอกแยกทางพระเอกจึงต้องตามพ่อเธอไปอยู่ที่ต่างประเทศทั้งคู่จึงต้องห่างกันแบบไม่ทันตั้งตัวอีกทั้งพระเอกยังถูกสั่งห้ามไม่ให้ติดต่อกับเธอแม้ว่าเขาและพ่อของนางเอกจะต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากแต่พ่อของนางเอกก็ไม่เคยคิดจะทิ้งเขาดังนั้นเขาจึงตัดสินใจไม่เรียนต่อและทำงานทุกอย่างเพื่อตอบแทนบุญคุณวันเวลาผ่านไปนางเอกจบม.ปลายจึงได้เดินทางมาหาเขาพร้อมกับคำถามมากมายในการหายไปของเขาแต่การพบกันครั้งแรกหลังจากหายไปหลายปีพี่ชายของเธอกับดูเปลี่ยนไปไม่เหมือนที่เธอคิดไว้ทำให้เธอแอบสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่จึงตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่กับพ่อจนต่อมาเธอกลับได้รู้ว่าความรู้สึกที่เขาและเธอเคยมีให้กันไม่เคยจางหายไปและครั้งนี้มันก็ได้กลายเป็นความรักที่เธออยากอยู่เคียงข้างเขาแค่นั้นแหละยายน้องของเราก็รุกพี่ชายแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้พี่ชายของเราจะห้ามใจยังไงไหวก็เพราะให้ใจเธอไปตั้งแต่แรกแล้วอะเนาะก็เสิร์ฟเลิฟซีนแบบช่ำๆกันไปเลยสิคะฟิลพี่ชายว่าฟินแล้วฟิลแฟนฟินกว่าใครชื่นชอบเคมีคู่นี้ก็สามารถรับชมได้ทางiQIYIเรื่องต่อมาผสานใจเพื่อรักที่ได้โจเคอร์วีมาประกบคู่กับนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างเฉินเหยียนซีซีรีส์ฟิลพี่สาวกับเจ้าหมาเด็กได้ถ่ายทอดเรื่องราวของเด็กหนุ่มผู้มีความมุ่งมั่นและการเรียนดีจากหมู่บ้านห่างไกลที่พ่อของนางเอกรับอุปการะให้เรียนต่อมหาลัยแต่พอเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาเรียนไม่จบม.ปลายจึงไม่ได้รับทุนต่อแต่พออยากหลุดพ้นจากที่ตรงนี้ได้มีงานดีๆทำรวมถึงมีโอกาสตอบแทนผู้มีพระคุณจึงได้ขอร้องนางเอกให้คุยกับพ่อเธอให้แต่พอเธอกำลังจะหย่าทำให้มีปัญหากับครอบครัวเลยต้องรับตัวพระเอกมาอุปการะเองซึ่งพี่สาวก็ดูแลเอาใจใส่ทั้งเรื่องการเรียนและความเป็นอยู่ของเขาอย่างดีแม้เธอจะคิดกับเขาแค่น้องชายแต่ความดีของพี่สาวที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อนกลับทำให้เจ้าหมาเด็กของเราตกหลุมรักเธอเข้าเต็มๆจนเผลอพูดความรู้สึกออกไปแต่เพราะความเจ็บปวดที่ผ่านมาทำให้เธอไม่กล้ามีความรักจากนั้นทั้งคู่ก็เงียบหายกันไปกระทั่งได้กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในวัยทำงานที่ลูกของเขาดูเปลี่ยนไปกลายเป็นหนุ่มหล่อสุดฮอตมากความสามารถแต่ความรักของเขาที่มีต่อพี่สาวกลับไม่เคยเปลี่ยนแปลงและครั้งนี้เจ้าหมาเด็กดื้อก็จะตื้อให้พี่สาวใจอ่อนกับเขาให้ได้ส่วนจะฟินขนาดไหนก็ต้องไปดูกันสามารถรับชมได้ทาง VTVมาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายค่ะซึ่งนั่นก็คือเรื่องพราวหรือเป่งรักประกายฝันที่ได้หลี่อุนรุ่ยมาประกบคู่กับกวนเสี่ยวถงเป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวของคุณหนูจากตระกูลนักธุรกิจที่เธอฉลาดเรียนดีและมีแพลนที่จะเรียนต่อต่างประเทศแต่ชีวิตที่ดูเพียบพร้อมนี้มันกลับพังทลายเมื่อแม่เธอเสียชีวิตต่อมาธุรกิจของครอบครัวก็มีปัญหาทำให้ถูกตัดสิทธิ์ในการเรียนต่อผู้เป็นพ่อจึงส่งเธอมาอยู่กับน้าสาวเพื่อนสนิทของแม่ที่หมู่บ้านเล็กๆบนเกาะซึ่งการใช้ชีวิตและความเป็นอยู่แตกต่างจากเมืองใหญ่โดยสิ้นเชิงอีกทั้งยังต้องมาใช้ห้องร่วมกับเขาลูกชายน้าสาวพี่ชายลูกอันธพาลผมบอลที่เธอเห็นตอนแรกก็ขัดใจแต่เขากลับอ่อนโยนจิตใจดีและยังเก่งทุกอย่างชายผู้มีความฝันอยากจะเป็นนักบินแต่กลับต้องพักการเรียนไปเกือบ2 ปีเพราะภาระหนี้สินของครอบครัวเขาทำงานทุกอย่างเพื่อหาเงินช่วยแม่และดูแลย่าที่ป่วยอีกทั้งยังช่วยเหลือเธอตลอดปกป้องเธอเก่งเอาใจใส่เก่งไม่ว่ายายน้องอยากได้อะไรพี่เขาก็ไม่เคยขาดเอาหน้าที่มาอ้างแต่จริงๆแอบปิ๊งเธอไปแล้วส่วนยายน้องเองก็เริ่มเรียนรู้การให้จากเขาไปไม่น้อยเธอช่วยเหลือเขาและครอบครัวในหลายๆเรื่องจนทั้งคู่เริ่มสนิทกันต่อมาเธอตัดสินใจเรียนที่นี่เพื่อที่จะสอบเข้ามหาลัยและยังโน้มน้าวให้พี่ชายอย่างเขายอมกลับมาเรียนใหม่อีกครั้งด้วยกันแค่นั้นแหละจากความใกล้ชิดมันก็ค่อยๆก่อตัวเป็นความรักตามไปลุ้นกันนะคะว่าเส้นทางความรักความฝันของทั้งคู่ที่ครอบครัวแตกสลายพวกเขาจะเยียวยาหัวใจกันและกันได้อย่างไรเรื่องนี้ดูแล้วอบอุ่นมากค่ะทุกคนพระเอกเปย์ความรักให้กับยายน้องหนักมากก็เล่นรู้ใจไปหมดแบบเนี้ยจะไม่ให้รักยังไงไหวใครชื่นชอบเคมีคู่นี้ก็สามารถรับชมได้ทาง Mango TV และ Viu
และนี่ก็คือซีรีส์ฟิลพี่น้องที่แอดรวบรวมมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันมีใครชอบเรื่องไหนอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนนอกเหนือจากนี้อยากแนะนำก็มาเม้นต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย